วันนี้เราจะมาทำขนมปังหน้าหมูกัน ลองดูซิว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกก็จะมาทำอักจาดกันนะคะมีน้ำส้มน้ำตาลละลายค่ะรากผักชีเดี๋ยวเราจะเอาไปโขลกกระเทียมที่หั่นไว้กับรากผักชีลงมาโขลกในโครกให้แหลกนะคะนี่นะคะเริ่มใส่เครื่องปรุงต่างๆซีอิ๊วน้ำมันหอยคนให้เข้ากัน